วัสดีครับวันนี้พบกับวีล็อกที่32นะครับซึ่งวันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากบริษัทเหมือนกันก็แปลว่ามาแล้วมาวางของพวกนี้วางของเสร็จเนี่ยผมจะไปซื้อกระหล่ำปีต่อแล้วผมมันได้อ่านคอมเมนต์หนึ่งอยากให้ผมสอนภาษาญี่ปุ่นในรูปแบบจำเป็นตามสถานการณ์ซึ่งผมก็ได้แค่จำเป็นตามสถานการณ์เท่านั้นผมไม่อาจจะได้สอนแบบเต็มรูปแบบเท่าไหร่คือตามสถานการณ์นั้นนะครับการพูดสายปุ่นมันก็จะมีอยู่2เหตุการณ์2สถานการณ์ก็คือปัจจุบันกับอดีตก็คือใช้รูป must กับรูป mashita แค่นี้ครับผมแล้วก็ส่วนอะไรยิบย่อยอย่างเช่นรูปทั่วไปรูปใช้เดชิตะพวกนี้ครับสถานการณ์จะมีแค่นี้และสถานการณ์ยิบย่อยอย่างเช่นขอร้องต่างๆนานาก็จะใช้2สถานการณ์นี้ช่วยด้วยก็คือว่าใช้รูปปัจจุบันกับรูปอดีตช่วยด้วยจะได้รู้ว่าอดีตหรือปัจจุบันมีแค่2รูปมีแค่แบบนี้ครับตามสถานการณ์ที่จำเป็นนะนี่คือที่จำเป็นในการพูดคุยต่างๆแต่ถ้าเราเรียนไปลึกกว่านี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็แบบว่ามีประโยคอะไรมากมายที่เกี่ยวกับสำนวนที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบอะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะหน่อยจะนั่งปวดหัวกันผมก็พูดได้แค่นี้ตามสถานการณ์และนี่ผมจะไปซื้อกะหล่ำปีให้พวกเล็กชาลีคาเตกก็ประมาณนี้ครับก็กำลังจะไปซื้อกะหล่ำปีตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่า6 โมงก็แดดจะดีหน่อยแล้วก็ร้อนมากครับช่วงนี้ร้อนใช้ได้เลยคอนโดว่ากุกวาซุยですねเดี๋ยวผมก็ไปซื้อที่ร้านเดิมนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะเรามาทำกะหล่ำปีผัดกับหมูผมอาจจะไม่ได้รีแอคให้ดูนะว่าไอสิ่งที่ผมทำมันอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วก็มโนไปว่าอร่อยแล้วกันเพราะผมก็มโนเหมือนกันตอนผมทำว่ามันอร่อยหรือเปล่าในช่วงแบบนี้มันก็น่าจะอร่อยอะไรเพราะว่าช่วงประหยัดเงินอย่างที่สุด今は貯金するだから買い物がちょっと安いけど自分で作れる方がいいと思いますよก็ประมาณนั้นนะครับจะต้องประหยัดเงินนู่นนี่นั่นว่ากันไปการอยู่ญี่ปุ่นก็มาฝึกภาษาของเรามาทำงานที่ชอบของเราด้วยนี่ผมก็ออกมาแล้วนะครับออกมาจากร้านข้างหลังนี่แหละはい僕出てきましたはい今ねいっぱい買ってましたキャップオーシャと新しいペプシとエナジードリンクを新しい製品ですねはい新しい製品ですねはい今ね買い物が終わりましたねเนี่ยผมก็ซื้อมาเยอะแยะเลยตามที่เห็นไปตอนเมื่อกี้เลยก็เราก็มาอยู่ห้องครัวของเราแล้วเรามีนี่ดีซื้อมาเมื่อกี้โอเคนี่ครับหันไปเลยน้ำมันเพราะว่าในเนื้อหมูมันก็มีน้ำมันหมูโอเคได้เราก็อีกเลยแล้วก็เทซอสครับผมนี่เลยผัดผัก
สไตล์คนจีนโอเคนี้ผมก็ทำเสร็จมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ข้าวสวยของผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ลาคลิปแบบเดิมแล้วกันนะครับลาคลิปแบบนี้แหละก็ชอบกดไลค์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะนี่จะเป็นช่วงแบบว่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเยอะก็คือมาทำอาหารนู่นนี่นั่นลองคิดเมนูใหม่ๆมาทำอาหารใหม่ๆดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วส่วนวันเสาร์ที่จะมีคอนเทนต์ใหญ่ๆบ้างนะครับโอเคครับงั้นผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายให้ชแนล登録お願いしますはい評価お願いしますイエーイบ๊ายบาย